เสียงสายลมหวีดหวิวพัดผ่านหุบเขากลางป่าลึกใต้หุบเหวแห่งฟากเงาอยากเข้าไปในวิหารนั้นคาเอลเสียงเตือนจากอาจารย์ยังดังก้องอยู่ในหัวแต่เขากลับไม่อาจหยุดยั้งตัวเองได้คาเอลนักพรตหนุ่มวัย20 ต้นรูปร่างสูงโปร่งดวงตาใสสะท้อนแสงจันทร์ยามค่ำคืนเดินลึกเข้าไปในถ้ำหินที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์โบราณกลางห้มโถงหินมีเสาหินผุกร่อนตั้งตระหง่านบนพื้นมีเวทวงกลมแปลกตากลางวงมีโซ่เหล็กสีดำผุพังพันอยู่รอบก้อนหินศิลาศักดิ์สิทธิ์ที่มีรอยร้าวคาเอลกระซิบนี่มันผนึกทำไมถึงรู้สึกเหมือนมันกำลังจ้องกลับมาทันใดนั้นแสงจากสร้อยคอของคาเอลสว่างวาบเขาเผลือแตกก้อนศิลานั้นด้วยมือเปล่าเสียงคำรามต่ำดังลั่นทั่วถ้ำเวทวงกลมเรืองแสงก่อนระเบิดกระจายเป็นเสี้ยวควันดำหนาแน่นแผ่ออกจากใจกลางผนึกจากในเงามืดร่างหนึ่งก้าวออกมาช้าๆชายร่างสูงใหญ่ผิวสีแทนเรืองแสงน้อยๆดวงตาแดงเพลิงร่างกายเต็มไปด้วยรอยสักเวทดำสนิทแขนขวาเปล่งพลังคล้ายมีชีวิตเขาสูดลมหายใจลึกก่อนจะเปิดเปลือกตา1,000 ปีข้ายังไม่ตายงั้นหรือใครปลุกข้าเขาก้าวเข้าหาคาเอลช้าๆคาเอลผงะถอยรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่อธิบายไม่ได้หัวใจเต้นแรงไม่ใช่เพราะกลัวแต่เหมือนถูกดึงดูดใครกันอาเรนโน้มตัวต่ำกระซิบชิดใบหูผู้ที่เจ้าไม่ควรปลุกแต่เจ้าทำไปแล้วอาเรนแตะปลายนิ้วลงที่คอหอยของคาเอลสะดุ้งเฮือกแสงจากร่างเขาปะทะกับมืออาเรนจนเกิดรอยไหม้เล็กๆอาเรนชะงักสีหน้าเปลี่ยนอาเรนพึมพำเจ้าคือแสงบริสุทธิ์แต่ทำไมข้าถึงไม่อยากฆ่าเจ้าเลยล่ะเขาโน้มหน้าลงใกล้ราวกับจะสูดพละของอีกฝ่ายเข้าไปคาเอลเม้มปากแน่นแต่กลับไม่ต่อต้านคาเอลเสียงสั่นเจ้าจะทำอะไรอาเรนผูกสัญญาใหม่จากนี้เจ้าจะเป็นพันธนาการของข้าโซ่เงาเลื้อยออกมาจากแขนอาเรนผูกเข้ากับข้อมือคาเอลอย่างแน่นหนาแสงและเงาปะทะกันเกิดเสียงคำรามสนั่นอาเรนจ้องลึกเข้าไปในดวงตาคาเอลที่เริ่มกลัวปนหลงไหลอาเรนกระซิบข้างใบหูเจ้าทำให้ข้าตื่นงั้นก็รับผิดชอบข้าทั้งร่างกายและวิญญาณเสียงโซ่กระทบพื้นดังกังวานภูเขาหินดำล้อมรอบทะเลหมอกคาเอลถูกพันธนาการด้วยโซ่เงาเส้นแสงบางๆจากร่างกายเขายังเปล่งประกายอย่างอ่อนแรงเขาเดินตามหลังอาเรนร่างสูงในกางเกงยูกาตะดำเดินอย่างสง่าผ่าเผยแผ่นหลังกว้างแข็งแรงสั่นไหวทุกย่างก้าวรอยสักเวทแผ่พลังอย่างไม่ปิดบังคาเอลในใจเขาน่ากลัวแต่ก็น่าดึงดูดเกินไปแค่เงยหน้ามองหลังเขาก็รู้สึกร้อนรุ่มในอกอาเรนหยุดเดินหันมามองตรงอาเรนเย็นชาอย่าคิดว่าแสงของเจ้าจะทำให้ข้าอ่อนโยนข้าอาจจะกินเจ้าทั้งเป็นในแบบที่เจ้าไม่เคยจินตนาการค่ำคืนนั้นอาเรนพาคาเอลพักในถ้ำกลางหุบเหวกองไฟเล็กๆให้แสงเรืองรองเงาจากเปลวไฟสั่นไหวไปตามกล้ามเนื้อของอาเรนที่เปลือยท่อนบนคาเอลหลับตาหัวใจเต้นแรงเหงื่อผุดขึ้นยามได้ยินเสียงหายใจหอบของอีกฝ่ายอาเรนกระซิบเสียงพร่ากลิ่นของเจ้าร้อนยิ่งกว่าสายเลือดในตัวข้านานแค่ไหนแล้วที่ข้าไม่ได้รู้สึกอยากแตะต้องใครแบบนี้เขาโน้มเข้ามาใกล้มือหยาบกร้านไหลปลายนิ้วจากไหล่บางลากลงแผ่นหลังคาเอลสะดุ้งแต่ไม่ปฏิเสธจู่ๆแสงบริสุทธิ์ในตัวคาเอลสว่างวาบแผ่พลังออกปะทะร่างอาเรนทำให้อีกฝ่ายหอบหนัก
อาเรนชุดลงเข่ากัดฟันกรอด อาเรนหอบ แสงของเจ้า มันไม่เพียงแค่เจ็บ แต่มันกระตุ้นความหิวกระหายในข้า เขาฉุดคาเอลให้ล้มลงนอนใต้ตัวเอง มือหนึ่งตรึงข้อมือ มือหนึ่งแตะริมฝีปากของเด็กหนุ่มเบาๆ คาเอลเสียงแผ่ว เจ้าจะทำอะไร อาเรน ข้าจะลิ้มรสพลังเจ้าเพื่อควบคุมมัน และบางทีเจ้าอาจจะชอบก็ได้นะ ในขณะที่อาเรนแนบริมฝีปากลงบนซอกคอคาเอลอย่างช้าๆ แสงในตัวเด็กหนุ่มก็สั่นไหวไม่เป็นจังหวะ พลังทั้งสองผสมกัน แสงและเงากำลังหลอมรวม และในความมืดเสียงลมหายใจหนักๆกับหัวใจที่เต้นรัวดังสลับกัน คาเอลเสียงสั่น ถ้าข้าตกเป็นของเจ้า เจ้าจะหยุดทำร้ายโลกนี้หรือเปล่า อาเรนหัวเราะต่ำ เจ้าต้องทำให้ข้าติดใจให้ได้ก่อนต่างหากคาเอล เสียงโซ่กระแทกพื้นดังอีกครั้ง คาเอลสะดุ้งตื่นกลางดึก ร่างกายร้อนเผาแสงในตัวสั่นไหวเหมือนไฟกำลังลุกในอก เขาเพิ่งฝันว่าตัวเองนอนอยู่ใต้ร่างของชายผู้หนึ่งในชุดนักรบโบราณ เสียงกระซิบดังในหัว เจ้าสัญญากับข้าว่าจะไม่มีวันทรยศ คาเอลหอบเหงื่อชุ่มกายทั้งที่อากาศในถ้ำเย็นยะเยือก ทันใดนั้นอาเรนเดนเข้ามามือเปลือยเปล่าเต็มไปด้วยเลือดสีดำจากการลาดปีศาจที่เพิ่งจบลง อาเรนมองเขา เจ้ากำลังเปลี่ยนไป แสงในตัวเจ้าสั่นไหวเหมือนเงากำลังแทรกซึมเข้าไป คาเอลข้ารู้สึกร้อนราวกับพลังในตัวมันจะระเบิด อาเรนมีทางเดียวที่ช่วยได้คือการปลดปล่อยพลังผ่านร่างกายของเจ้า อาเรนคุกเข่าลงตรงหน้าคาเอลใช้นิ้วไล่ตามรอยแสงบนผิวเนื้อขาว พลังเจ้านั้นมันไม่ใช่แค่เวทมนต์มันคือความรู้สึกและเจ้ายังไม่เคยปลดปล่อยมันเลยใช่ไหม คาเอลหน้าแดงดวงตาสั่นไหวก่อนจะพยักหน้าเบาๆเสียงหายใจเริ่มถี่แสงในร่างเขาสว่างจ้าเมื่อปลายนิ้วของอาเรนไหลผ่านต้นคอแล้วลากลงตรงกลางอกช้าๆ อาเรนกระสิบชิดริมฝีปากคาเอล การหลอมพลังนี้ต้องใช้การสัมผัสลึกที่สุดระหว่างสองขั้วถ้าเจ้ากลัวเราจะหยุดเดี๋ยวนี้ คาเอลไม่ตอบแต่ค่อยๆขยับร่างกายเข้าแนบชิดมือเล็กวางลงบนแผงอกแข็งของอาเรนดวงตาสั่นระริกแต่แน่วแน่ คาเอลเสียงเบาข้าไม่กลัวข้าแค่ไม่อยากให้มันจบเร็ว อาเรนยิ้มอย่างดุดันแล้วเริ่มจูบคาเอลอย่างช้าๆลึกและร้อนแรงร่างทั้งสองแนบแน่นพลังแสงและเงาสว่างไสวทั่วถ้ำโซ่เงาที่พันอยู่ก่อนหน้าเริ่มคลายออกจากข้อมือคาเอลกลายเป็นสายใยบางเบาเชื่อมทั้งสองไว้แทน ยามเช้าคาเอลตื่นขึ้นในอ้อมแขนอาเรนทั้งสองยังนอนอยู่ใต้ผ้าคลุมผืนเดียวกัน อาเรนกระซิบในอดีตเจ้าคือผู้เดียวที่ทำให้ข้ายอมคุกเข่าแต่เจ้าหักหลังข้าและทำให้ข้าต้องถูกสาป1,000 ปีคาเอลเบิกตากว้างคาเอลข้าไม่จริงข้าจำอะไรไม่ได้เลยอาเรนตาแดงวาบถ้าเจ้าจำไม่ได้ข้าจะทำให้เจ้ารู้สึกทุกอย่างอีกครั้งด้วยร่างกายของเจ้าเองเสียงหัวใจเต้นแรงเงาในตัวคาเอลเริ่มก่อตัวขึ้นเงียบๆกลางคืนในถ้ำเวฟที่มีม่านน้ำตกบางเบาไหลผ่านไอเย็นผสานกับไอร้อนจากเปลวไฟกลางถ้ำคาเอลเพิ่งฟื้นจากฝันประหลาดที่เขาถูกกักขังอยู่ใต้ร่างของอาเรนและเรียกร้องให้เขายอมจำนนทุกสิ่งในตัวเขาลุกขึ้นนั่งหน้าแดงก่ำกายสะท้อนแสงบางๆสั่นระริกจากความรู้สึกค้างคาที่แม้แต่ตัวเองก็อธิบายไม่ได้
ทันใดนั้น อาเรนเดินเข้ามาเงียบๆเรือนกายเปลือยเปล่า มีเพียงผ้าพันเอวต่ำบางๆ แผงอกกว้างเปียกชื้นจากน้ำตก ผมเปียกลู่ดวงตาแดงเพลิงเรืองแสงสลัว อาเรนเสียงทุ้มต่ำ เจ้าฝันถึงข้าอีกแล้วใช่ไหม คาเอลเบือนหน้า แต่สายตากลับไม่อาจละจากกล้ามอกกับรอยสักที่ขยายหดไปตามการหายใจของอีกฝ่าย คาเอลเสียงสั่น ข้าไม่แน่ใจว่าฝันหรือความจริง อาเรน งั้นข้าจะช่วยเจ้าแยกแยะเองว่าอะไรคือสัมผัสจริง อาเรนจับคาเอลพลิกลงบนพื้นหินเย็น แสงในตัวคาเอลสว่างวาบ ร่างสั่นระริก แต่ไม่ใช่เพราะกลัว มันคือการยอมจำนน อาเรนกระซิบชิดซอกคอ แสงของเจ้ามันหวานนัก แต่ข้าจะไม่ดูดกลืนมันด้วยเวทมนต์หรอก ข้าจะกลืนมันผ่านร่างเจ้าทีละนิ้ว ทีละจุด ให้เจ้ารู้สึกทุกหยด ริมฝีปากหยาบแนบต้นคอไล่ลงมาตามแนวไหปลาร้า มือข้างหนึ่งจับข้อมือคาเอลไว้เหนือหัว อีกข้างลากผ่านหน้าท้องแบนราบที่สั่นไหวตามแรงหอบ คาเอลหลับตาแน่น เสียงครางเบารั่วออกจากลำคอ คาเอลกระซิบ อาเรน มันมากเกินไป อาเรนกัดใบหูเบาๆ เจ้ากำลังกลัว หรือกำลังร้องขอ ร่างทั้งสองเกี่ยวพันกันบนพื้นหินเย็นและไอร้องจากไฟเวท เงาในตัวอาเรนแทรกซึมผ่านผิวคาเอลแบบช้าๆ ลึกซึ้ง และแสงจากคาเอลก็ซึมเข้ารอยสักของอาเรนทำให้มันเรืองแสงทองชั่วขณะ เสียงหอบหนักกับลมหายใจร้อนๆสลับกัน ระหว่างจังหวะเร่งเร้าและช่วงที่ทั้งสองจ้องตากันโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด อาเรนเสียงพร่า เจ้าคือบทลงโทษ หรือคือรางวัลของข้ากันแน่คาเอล คาเอลน้ำเสียงขาดเป็นช่วง เจ้าคือเงาที่จะกลืนข้า หรือคือคนที่จะปล่อยข้าเป็นอิสระ อาเรนกระซิบ เจ้าไม่ใช่แค่ปลุกข้า แต่กำลังเปลี่ยนข้า และเจ้าจะต้องรับผิดชอบทุกอย่าง เช้าวันถัดมา อาเรนนั่งพิงผนังถ้ำดวงตาปิดแน่น เหงื่อผุดซึมที่ขมับ เขารู้สึกได้ว่าบางสิ่งในตัวคาเอลกำลังเปลี่ยนไป อาเรนในใจ ร่างกายข้ากลับรู้สึกร้อนวุบว่าบแปลกประหลาด พลังของเขามันย้อนเข้ามาในข้าได้ยังไงกัน ขณะนั้นเองคาเอลเดินเข้ามาเงียบๆใบหน้าเปล่งประกายแต่อ่อนโยนกว่าทุกครั้ง เขาสุดตัวลงตรงหน้าอาเรนแล้วจับคางอีกฝ่ายให้เงยหน้าขึ้น คาเอลเสียงนิ่ง เมื่อคืนเจ้าสอนข้าว่าพลังต้องปลดปล่อยผ่านร่างกายงั้นคืนนี้ข้าขอเป็นคนสอนบ้างจะได้ไหม อาเรนยิ้มเหยียด อาเรน เจ้าไม่มีทางควบคุมข้าได้คาเอล ข้าไม่ใช่ คำพูดของเขาหยุดชะงักทันทีที่ริมฝีปากของคาเอลประทับลงบนต้นคอ แสงเย็นๆแทรกเข้าไปในผิวทำให้รอยสักเวทบนตัวอาเรนเต้นไม่เป็นจังหวะ คาเอลกระซิบชิดใบหู เงาที่เจ้าสอดไว้ในตัวข้าตอนนี้มันเชื่องและเป็นของข้าแล้วข้ารู้แล้วว่าเจ้าเองก็มีจุดอ่อนเหมือนกันคาเอลกดอาเรนลงกับพื้นน้ำเสียงเย้ายวนผสานพลังเงาและแสงในมือซ้ายมัดแขนอาเรนด้วยโซ่แสงที่ร้อนเผาต่างจากโซ่เงาเดิมที่เคยพันเขาไว้อาเรนหอบหนักร่างเกร็งเขาเริ่มรู้สึกตกเป็นฝ่ายรับอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรกในรอบ1,000 ปีอาเรนครางต่ำเจ้ากำลังเล่นกับไฟคาเอลกระซิบบนแผ่นอกถ้าไฟนั้นลามทั้งข้าและเจ้าเราก็ไหม้ไปด้วยกันสิคาเอลไล่ลิ้นลงกลางแผ่นอกของอาเรนช้าๆจนรอยสักเรืองแสงร้อนแดงจัดพลังสะท้อนกลับแต่ถูกคาเอลขังไว้ในวงเวทที่เขาเพิ่งสร้างขึ้นเองคาเอลเสียงพร่าเจ้าคิดว่าเจ้าครอบครองข้าแต่วันนี้เจ้าจะรู้ว่าการถูกครอบครองมันรู้สึกยังไงร่างของทั้งสองสั่นสะท้านไปพร้อมกันแสงกับเงาในถ้ำรวมตัวกันจนเกิดเป็นลวดลายบนพื้นหินคล้ายคำว่าสมดุลหลังทุกอย่างสงบคาเอลนอนท่าบุญอกของอาเรนมือทั้งสองยังพันกันอยู่
ไม่ใช่เพราะโซ่ แต่เพราะสมัครใจ อาเรนเสียงแหบต่ำ เจ้าไม่ใช่แสงแล้วคาเอล เจ้าคือความมืดที่สวยงามเกินกว่าจะห้ามใจ เสียงน้ำหยดดังสะท้อนในถ้ำเวท อาเรนยืนเงียบอยู่ลำพัง รอยบนผิวกายยังมีเงาแสงของคาเอลประทับอยู่ อาเรนในใจ ข้าควรเป็นผู้ควบคุมเงา แต่ตอนนี้ข้ากลับรู้สึกว่าเงาของข้ากลายเป็นของเขาไปแล้ว ขณะเดียวกัน คาเอลก็จ้องอาเรนจากมุมมืดอย่างเงียบๆ แววตาเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันลึกขึ้น หนักขึ้น และเต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่คล้ายกับความคลั่งไคล้คาเอล เสียงเรียบ วันนี้เจ้าหันหลังให้ข้าถึง3 ครั้ง ทำไมล่ะ เบื่อข้าแล้วหรือ อาเรนขมวดคิ้ว อาเรน ข้าแค่ไม่อยากให้แสงในเจ้าถูกกลืนมากเกินไป คาเอล เสียงเย็น แล้วเจ้าเคยถามข้าบ้างไหม ว่าข้าอยากถูกกลืนหรือเปล่า ทันใดนั้นคาเอลพุ่งเข้าใส่ ผลักอาเรนชนผนังถ้ำเสียงดัง ร่างแนบแน่น ลมหายใจกรุ่นร้อน มือคาเอลจิกเข้าที่แผ่นอกของอาเรนอย่างแรงจนอีกฝ่ายสะดุ้ง คาเอลประซิบเสียงพร่า เจ้ามีสิทธิ์สัมผัสข้าได้ทุกที่ แล้วทำไมข้าจะไม่ควบคุมเจ้าคืนบ้างไม่ได้ ริมฝีปากกระแทกกันอย่างรุนแรง แรงกดดันจากอารมณ์พลุ่งพล่านทำให้เวทในถ้ำสั่นสะเทือน อันจบควบที่1 หลังจากบทรักอันร้อนแรงที่ทั้งขืนขู่และโหยหา อาเรนนอนหอบอยู่ใต้ร่างคาเอล ดวงตาแดงจ้องอีกฝ่ายด้วยสายตาที่ยอมรับอย่างไม่เต็มใจ อาเรน เสียงเบา เจ้ากำลังจะกลายเป็นสิ่งเดียวกับข้า ความมืดที่กลืนทุกอย่าง รวมทั้งหัวใจตัวเอง คาเอล หัวเราะแผ่ว ไม่ใช่สิข้ากำลังกลายเป็นสิ่งที่เจ้าหยุดไม่ได้ และเจ้าก็จะไม่มีวันหนีจากข้าไปไหนอีก เขากรีดปลายนิ้วบนผิวของอาเรน แล้วสลักวงเวทแห่งพันธะไว้ตรงเหนือหัวใจของอีกฝ่าย จากนี้ไป หัวใจเจ้าจะเต้นแค่เพื่อข้าเท่านั้น ในค่ำคืนเงียบสงัด อาเรนลุกขึ้นยืนช้าๆ หน้าเรียบเฉย เขามองมือที่ถูกตรีตาด้วยพลังของคาเอล แล้วยิ้มบางๆ อาเรน พึมพำ ข้าไม่แน่ใจว่าเจ้ายังเป็นแสงหรือไม่ แต่ถ้าเจ้าจะกลายเป็นปีศาจจริงๆ งั้นข้าจะเป็นปีศาจที่รักเจ้าจนตายไปด้วย แสงในถ้ำหรี่ลง เหลือเพียงเงาดำที่เต้นระริกตามจังหวะหัวใจของ2 ร่าง ที่ตอนนี้เริ่มไม่รู้แล้วว่าใครกันแน่คือผู้ควบคุม คืนเดือนมืด เงาทั้งป่ากระเพื่อมจากแรงเวทผิดปกติ คาเอ็นยืนอยู่ปลางวงเวทขนาดมหึมา แสงในตัวเขากลายเป็นสีทองอมดำไม่ใช่บริสุทธิ์อีกต่อไป อาเรนพึมพำ เขากำลังกลายเป็นปีศาจแสงเงา พลังที่แม้แต่ข้าก็หยุดไม่ได้หากมันสมบูรณ์ เขาก้าวเข้าไปหา แต่ทันทีที่เข้าใกล้คาเอ็นเปิดตาขึ้น แววตานั้นไม่ใช่คาเอ็นคนเดิม คาเอ็นเสียงเย็นเฉียบ เจ้าหวาดกลัวข้าแล้วหรือ ราชาแห่งเงา อาเรนพยายามหยุดคาเอ็นด้วยเวทสลายพันธะ แต่เมื่อสัมผัสกันอีกครั้ง ความทรงจำของทั้งสองระเบิดออกทันที ภาพอดีตซ้อนเข้าหากัน คาเอ็นในอดีตคือนักบวชสูงสุดแห่งแสง อาเรนในอดีตคือคู่มั่นแห่งพันธสัญญา แต่เพราะอำนาจของจอกเงา คาเอ็นถูกล่อลวงให้หักหลัง และแทงหัวใจอาเรนด้วยมือตัวเอง เพื่อยับยั้งการหลอมรวมเงาและแสง คาเอ็นตกตะลึง ข้าเจ้า อาเรนนิ่ง เจ้าแทงข้าด้วยคำว่าหน้าที่ แล้วฝังข้าในนรก1,000 ปี คาเอ็นสุดลง น้ำตาไหลเป็นสาย แต่ในนั้น
มีทั้งความเสียใจและแรงโทสะที่ย้อนเข้าหาตัวเองคาเอนตะโกนก้อง พลังเงาระเบิดจากร่าง สายโซ่แสงเงาพุ่งเข้าพันร่างอาเรนดึงลงพื้นอย่างรุนแรงคาเอนเสียงสั่น แล้วทำไมเจ้าถึงยังรักข้าคุณเป็นแค่ปีศาจที่เจ้าสาปแช่งไม่ใช่หรืออาเรนมองเขาด้วยสายตาสงบ ทั้งที่ร่างกายเจ็บจากพลังสะท้อน อาเรนกระซิบ เพราะข้ารู้ แม้ตอนที่เจ้าฆ่าข้ามือของเจ้าก็ยังสั่น และเจ้าก็ร้องไห้หลังจากนั้นเหมือนตอนนี้ขาเอ็นนิ่ง ก่อนซุดตัวลนเหนือร่างอาเรนเขาโถมตัวเข้าจูบอีกฝ่ายอย่างรุนแรง เปียกชื้นไปด้วยน้ำตา จูบที่ทั้งขอโทษ ครอบครองและยอมรับความคลั่งไคล้ของตัวเอง เงาในร่างคาเอ็นและอาเรนประสานกันอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพื่อชิงอำนาจ แต่เพื่อยอมจำนนให้กันและกันอย่างแท้จริง บนแผ่นหลังของอาเรนปรากฏรอยจูบเวทสีทองที่เรืองแสง บนหัวไหล่ของคาเอ็นปรากฏรอยเงาดำคล้ายปีกกางออกคาเอ็นเสียงแผ่วข้าไม่รู้ว่านี่คือความรัก หรือความบาปที่ล้างไม่ได้ แต่หากจะต้องล่มสลายไปพร้อมกับใครข้าเลือกเจ้าคนเดียวอาเรนเสียงหัวใจสองดวงเต้นสอดคล้องกันในเงามืดหลายวันผ่านไปอาเรนและคาเอลใช้พลังร่วมกัน สร้างมิติกลางที่ไม่ใช่โลกมนุษย์ ไม่ใช่แดนปีศาจแต่เป็นสถานที่ที่มีแค่พวกเขา ไม่มีสงคราม ไม่มีคำพิพากษา ทั้งสองนอนกอดกันใต้ท้องฟ้าสีเทาอมทองที่สั่นไหวด้วยเวทคาเอลเสียงแผ่วเจ้ารู้ไหมข้าไม่เคยเชื่อว่ารักจะเปลี่ยนปีศาจได้ จนกระทั่งเจ้ายอมปล่อยข้าเป็นอิสระอาเรนกระซิบตอบข้ารู้ตั้งแต่แรกว่าความรักของข้ามันโง่งมแต่มันก็จริงพวกเขาจูบกันอีกครั้งเบาลึกและนิ่งก่อนจะหลับตาลงในอ้อมแขนของกันและกันราวกับทุกอย่างจบลงด้วยดีเช้าวันต่อมาอาเรนตื่นขึ้นมาคนเดียวคาเอลหายไปมิติกลางเริ่มสั่นคลอนพลังเริ่มหลุดควบคุมอาเรนลุกขึ้นทันทีคาเอลเสียงกระซิบลอยมาตามสายลมเสียงของคาเอลเย็นชาเจ้าคิดว่าข้าเปลี่ยนไปเพราะรักงั้นหรือไม่สิอาเรนข้าแค่จำได้หมดแล้วว่าเจ้าทำอะไรไว้ในชาติแรกคาเอลปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าตอนนี้เขาสวมชุดนักโบสถ์สีดำล้วนแสงไม่มีอีกแล้วดวงตาเต็มไปด้วยความเย็นชาแบบคนที่ตัดสินใจแล้วคาเอลเจ้าหลอกข้าในอดีตเจ้าสร้างพันธะปลอมให้ข้าเชื่อว่าเรารักกันทั้งที่เจ้าต้องการเพียงใช้ข้าเปิดผนึกโลกเงาเท่านั้นอาเรนตะลึงน้ำเสียงสั่นอาเรนนั่นไม่ใช่ความจริงข้าคาเอลตัดบทข้าเชื่อเจ้ามาไกลพอแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่ข้าจะเป็นฝ่ายหลอกเจ้าบ้างคาเอลยื่นมือแตะหน้าผากของอาเรนวงเวียนย้อนพลังเริ่มก่อตัวรอบตัวเขาคาเอลเสียงแผ่วจูบของข้าเมื่อคืนคือการดูดพลังทั้งหมดของเจ้ามันไม่ใช่คำสัญญามันคือตราประทับคำสาปข้าจะปิดผนึกเจ้ากลับไปที่เดิมอาเรนสุดลงพลังในร่างเริ่มสลายแววตาไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นมีเพียงความเศร้าลึกสุดหัวใจอาเรนน้ำเสียงพร่าเจ้าทำสำเร็จแล้วเจ้ากลายเป็นเงาได้สมบูรณ์แบบและข้าก็ยังรักเจ้าอยู่ดีคาเอลยืนมองร่างอาเรนที่กำลังหายไปช้าๆน้ำตาหนึ่งหยดไหลออกจากดวงตาแต่เขาไม่ยอมเช็ดมันออกคาเอลพูดกับตัวเองข้าอาจยังรักเจ้าแต่นั่นไม่สำคัญแล้วเพราะโลกใบนี้จะต้องไม่มีเจ้าซ้ำรอยอีก